วัสดีจ้าวันนี้กุ้งคารัวมาทำก๋วยเตี๋ยวขายเนาะมาช่วยลูกชายเด้อวันนี้กุ้งคารัวแล้วต้มกุ้งเส้นต้มยำทะเลอร่อยมากเลยใส่ถุงนะในแอเรียเนาะขอนแก่นบ้านเกาะส่งฟรีกันทำชัวร์ชิมเดี๋ยวให้ดูนะต้มยำทะเลมีอะไรใส่บ้างเนาะต้องมีกุ้งและหมึกเนาะอันนี้มีกระเทียมเจียวเนาะกระเทียมเจียวเห็นไหมกุ้ง2 ตัวเลยนะdelivery ฟรี delivery นะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะแล้วก็น้ำต้มยำเนาะกินแล้วจะรสแซ่บติดใจไม่เผ็ดก็บอกได้นะจ๊ะชอบแซ่บเราทำได้ทั้งแซ่บและไม่แซ่บเลยจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกได้จ้ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจผู้กินเนาะจะเป็นรสแลมโบ้คือเผ็ดรส10 ล้อทับปากก็ได้นะจ๊ะกินแล้วปากซูดเลยได้แล้วจ้ะ2 ถุงนะอ่ะแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ